สวัสดีจ้าพี่น้องมาพอกันอีกแล้วจ้ากับช่องกิ่งแก้วพาแซบจ้ามื้อนี้เฮาสิพามากินตำสั่วข้างมึกพี่น้องผักแก้มก็มีผักสลัดกรอบสลัดทอดพี่น้องขาดบ่ได้มะระกรอบผักชีลาวคือเก่าพี่น้องมีหมกแตง2 หน่วยแก้เผ็ดตำเผ็ดๆเลยพี่น้องมื้อนี้มีแคบหมูพร้อมด้วยหมากสตอกินเลยตำเผ็ดๆอีหลีพี่น้องมื้อนี้ใส่ทั้งพริกแห้ง พริกแห้งพริกดิบพริกสดกินเลยจ้ะอืมข้างมึกกรอบกรุบก็ต่ออืมเม็ดสตอเม็ดใหญ่ๆมาละคมๆมาพี่น้องมากินกันแซ่บแซ่บแคบหมูแซ่บแซ่บอืม